สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MightystuffTV ครับผมแล้ววันนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบลำโพงให้ฟังเฉยๆนะยังไม่ถึงกับรีวิวนะครับตัวนี้เอาแค่เรื่องของลำโพงก่อนนะครับเพราะว่าตัว Poco F8 Ultra เนี่ยออกมาแล้วนะครับก็หาตัวเทียบให้ฟังก็เอาเป็น Honor Magic 8 Pro ตัวนี้จัดไปเลยนะครับเพราะว่าตอนตัว Magic 7 Pro เนี่ยบอกเลยว่าเสียงดีมาก Magic 8 Pro เป็นยังไงจะกดตัว K90 Pro Max หรือว่า Poco F8 Ultra อยู่ไหมเดี๋ยววันนี้ไปฟังกันนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รีวิวนะแค่ให้ฟังเสียงอย่างเดียวเลยไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเลยนะครับโอเคก่อนเริ่มนะครับต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับพี่น้องชาวไทยนะครับที่ทางภาคใต้สงขลาหาดใหญ่สำหรับความสูญเสียครั้งใหญ่เลยนะน้ำท่วมนะครับหลายคนก็น้ำท่วมค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับอันนี้ส่วนตัวผมก็ช่วยเหลือได้เท่าไหร่ก็ช่วยไปส่งกำลังใจไปนะครับแล้วก็บริจาคเงินช่วยเหลือสมทบทุนอะไรก็ว่าไปนะครับส่วนตัวผมทำหมดแล้วนะเดี๋ยวผมจะขึ้น QR ไว้ให้แล้วกันนะครับเป็นของสภากาชาดโอนก็ลองเช็คดูได้นะครับเพื่อสภากาชาด005 Flood Donation อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะก็ลองไปดูนะครับใครมีกำลังเท่าไหร่ก็ตามศรัทธาช่วยเหลือกันนะครับอันนี้ก็ฝากไว้หน่อยเป็นปากเป็นเสียงโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับว่าตัว Magic 8 Pro กับ K90 Pro Max หรือว่า Poco F8 Ultra เสียงจะเป็นยังไงแจ้งไว้ก่อนนะครับตอนนี้ตัว K90 Pro Max ผมไม่อยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมเอาคลิปที่เทสเสียงตัวเก่าที่เทสไปครั้งที่แล้วนะครับที่ใช้ไมค์ตัว Audio Technica ตัวนี้อย่างนี้คอนเดนเซอร์นะครับวางมุมเดียวกันเซตอัพเดียวกันแล้วก็เปิดเสียง 100% เหมือนกันเพลงเดียวกันเดี๋ยวตัดเสียงไปตัดมาให้ฟังนะครับน่าจะพอได้อยู่นะอันนี้ก่อนจะเริ่มนะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบเสียงของตัว Honor Magic 8 Pro กันก่อนนะครับว่าตั้งอะไรได้บ้างนะครับก็ Sound Quality Effect นะครับมี Premium Bass ด้วยนะรอบนี้นะครับแต่ว่าจะเป็น Support App นะครับYouTube ได้นะ YouTube เดี๋ยวตอนเปิดเพลงเดี๋ยวเราลองมาปรับตรงนี้ดูนะครับว่าเป็นยังไงมี 3D Surround Sound นะครับ Standard Mode ก็เดี๋ยวเราก็มาฟังกันดูนะครับว่าแต่ละอันต่างกันยังไงเดี๋ยวพร้อมแล้วไปเพลงแรกกันเลยนะครับใน YouTubeกราวโอเคคืนนี้นะครับอาร์เซนอลบาเยิร์นตบให้กลิ้งนะครับนอกเรื่องนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาฟังเพลงแรกกันเลยนะครับก่อนจะไปคลิปนั้นนะผมเปิดเป็น 100% หมดเลยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเป็น 100% เหมือนกันนะโอเคไปครับFeel the flow, do the moves, let it show. Feel the rhythm, take control, go the beat. Move your body. Wow. Your body. แล้วก็เพลงที่2นะครับเพลงต่อไปเป็นเพลงที่ใช้ช่วงหลังๆนะครับลองฟังเต็มเพลงดูนะครับ Move
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเสียงของตัว Magic 8 Pro นะครับวันนี้เอามาลองเสียงให้ดูกันก่อนเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัว Poco F8 Ultra จะออกแล้วตัวนั้นลำโพง Bose นะครับตัวนี้เป็นลำโพงบนล่างนะครับเซตอัพใช้เซตอัพเดียวกันเลยนะครับถ่ายที่เดียวกันห้องเดียวกันสภาพแวดล้อมเดียวกันนะครับไมค์เดียวกันแจ้งอีกทีหนึ่งยังไงก็ลองฟังกันดูนะครับผมยังไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากแต่ว่าตัวนี้บอกเลยว่าเสียงดีเลยทีเดียววันนี้ก็มาพรีวิวสั้นๆให้ดูเปรียบเทียบลำโพงระหว่าง2ตัวนี้แต่ตัวนี้บอกเลยว่าท็อปมากโอเคใครชอบยังไงก็เดี๋ยวรอดู F8 Ultra เปิดตัววันนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นวันนี้ถ้าผมลงอีกวันถัดไปก็อาจจะเป็นเมื่อวาน อะไรประมาณนี้เอาเป็นว่า26แล้วกัน26 พฤศจิกายนอย่างนี้ดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับตัว Magic 8 Pro ไม่ได้ลงอะไรเพิ่มให้ดูเยอะแยะเดี๋ยววันที่1แล้วกันนะคิดว่าน่าจะเป็นวันที่1เก็บโควต้าไว้ลงวันที่1ดีกว่าเพราะว่าเดือนนี้เราลงไปค่อนข้างเยอะละเดี๋ยวเดือนหน้าไม่มีอะไรลงนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับการเทสเสียงให้ดูระหว่างทั้ง2ตัวนี้นะครับใครชอบยังไงก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์กันดูชอบตัวไหนคอมเมนต์กันมาได้ก่อนไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ I'm a mighty.